สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้จะแสดงว่าใช้ CRUD ใน React มี create มี retrieve มี update และมี delete อันนี้เป็น2 part 2ส่วนที่แรกจะแสดงว่าใช้ Json DB Server ใช้ local server เพราะว่าเป็นวิธีเร็วมากและหลังจากนั้นในส่วนที่2จะแสดงว่าติดต่อกับ Firebase และใช้จริง full stack React app ใช้ Firebase database และใช้ front end ของ React ครับเดี๋ยวเราจะสั่งอะไรบ้างครับ so ข้างใน create this is the creation of a new post และ submit ได้ครับและหลังจากนี้ submit จะแสดงว่าข้างล่าง autonomous และข้างใน React หรือข้างใน Firebase จะแสดงข้างล่างครับโอเคและหลังจากนั้นจะมีวิธีของ update so ถ้าเกิดว่า or actually ก่อนนั้นถ้าเกิดว่าผมจะ refresh จะเรียกจาก database ด้วยครับและหลังจากนั้นผมอยากใช้วิธีของ update และ this is the creation of a post this is the update of an old post so update ได้ครับและทีนี้ this is an update of an old post และข้างในbackend Firebase ของเรา this is an update of an old post และหลังจากนั้นถ้าว่าผมอยากลบได้ครับและหลังจากนั้นลบจาก backend database ด้วยครับ so จะแสดงว่าใช้ API กับ Firebase อย่างไรครับแต่ก่อนนั้นส่วนที่เด็กจะแสดงว่าใช้ Json DB Server ด้วยครับ alright with that เราจะเจอกันในเวลาน้อยครับ bye everybody โอเคตอนนี้มี project blank slate ครับแค่เขียนว่า npx create react app และชื่อว่า CRUD react ของเราครับหลังจากนั้นอันนี้สั่ง project ของเราครับและเราจะทำความสะอาดนี้นิดหน่อยครับเราจะแค่ลบไฟล์ app css ลบนี้ได้ลบ app test.js index css logo report และ setup ทั้ง6ไฟล์นี้เราจะลบมีแค่ index.js และ app.js แค่นั้นครับ so จะลบนี้ได้จาก CRUD React project ของเราครับและข้างใน app.js project ของเราครับแค่จะลบทั้งหมดนี้และจะเขียนว่า CRUD React example และทีนี้จะลบทั้งสอง imports นี้และข้างใน index.js จะลบ report vitals ข้างบน index css และข้างล่างมี report vitals ด้วยครับหลังจาก save นั้นจะ refresh ข้างใน browser และมี CRUD React example ข้างบนโอเคก่อนเริ่มผมอยากแนะนำ package Json Server เราจะใช้ Json Server ตอนเริ่มและหลังจากนั้นถ้ามีเวลาจะแสดงว่าใช้ Firebase อย่างไรครับ Firebase ซับซ้อนนิดหน่อยก็ผมอยากแสดงว่าใช้ Json Server อย่างไรทีเด็กแล้วก็หลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ Firebase โอเค so ติดตั้ง Json Server อย่างไรครับแค่จำเป็นต้อง copy npm i Json Server โอเค so ข้างใน browser ของเราหรือ terminal ของเราครับขอโทษครับข้างใน terminal ของเราครับจะเขียนว่าnpm install Json Server โอเค so ข้างใน package.json จะมี Json Server จะมาข้างในนี้และเราจะเปลี่ยนไปข้างใน package JSON ด้วยข้างในนี้ด้วย so หลังจากนั้นมี Json Server ติดตั้งแล้วและข้างในdocumentation ของนี้มีวิธีของเริ่มข้างใน server ของเราครับ so จะแค่เพิ่มข้างในถ้าเกิดว่าเราอยากเริ่มธรรมดาครับเขียนแบบนี้ Json Server watch db json มี db json file ยังไม่มีข้างในนี้แต่หลังจากเราจะเริ่ม Json Server where did that go oh ขอโทษครับ that's global ขอโทษจะไม่ต้องเพิ่มข้างใน server ของเราครับและข้างล่างข้างในนี้มีจะไม่ต้องเพิ่ม Json Server watch db และเราจะเพิ่มข้างใน package JSON ข้างใน scripts so หลังจาก eject
จะเขียนว่าอันนี้ double quotes เป็นสำคัญมากเขียนว่า server และทีนี้หลังจาก server Json Server watch db Json port 3004ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง port 5000แค่นั้นครับและข้างใน command line ของเรา npm or actually command line อื่นของเราครับแค่จะเขียนว่า npm make sure I'm in the right folder และจะเขียนว่า npm run server และหลังจาก run server จะมีthere we go. Oops, db.json doesn't seem to exist. Okay, creating db.json with some default data. db.json จะอยู่ที่นี่และหลังจากนั้นมี dummy data ข้างในนี้มี posts มี comments และมี profile วันนี้เราจะใช้ส่วนมา posts so we'll just come here และ copy ที่นี่และข้างใน browser ของเรา localhost port 5000ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่ธรรมดาครับไม่มีอะไรข้างในนี้และถ้าเกิดว่าจะเพิ่ม posts.json oh okay so it's empty right now ทำไมครับ so let's take a look posts versus post.json and there we go มี id มี title มี author จากที่นี่ครับ so จากที่นี่มี id มี title มี author ข้างใน posts ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง random data ทีนี้จะมี random data เฮ้มีเหมือนกันถ้าเกิดว่าจะไปถึง posts ไม่มีอะไรข้างในนี้ so this automatically returns JSON data นั่นคือสำคัญมากเพราะว่า Firebase จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย so I want to make sure I'm going to change this back to posts andวันนี้เราจะสั่ง post app ของเราครับ so we go back to post and we have these items here โอเคผมจะลบ comments ของเราครับมี comments และ profiles ไม่ต้องใช้วันนี้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าลบก็ได้ครับ so I'll leave them in there for now ผมจะแค่อยู่ข้างในนี้ก็ได้ครับ so in our app.js เราอยากทำอะไรบ้างครับอยากแสดงว่าใช้ create retrieve update และ delete so มี createมี retrieve มี update และมี delete ข้างในแอปของเราครับทีเด็กจะสั่งฟังก์ชันของเราจะสั่งแอปของเราและจะใช้ bootstrap ด้วยครับ so npm install react bootstrap และ bootstrap at 5.0.1 that version และหลังจากนั้นข้างในนี้จะลบทั้งหมดนี้และใช้ containerและข้างใน container ใช้ h1 และ class name equals to text center และข้างในนี้ create retrieve update and delete react example และจะใช้ style นิดหน่อยครับ just so we have some room margin top or margin top 100 pixels 0 pixels on the left actually auto and I want 500 pixels down below and auto again and save และทีนี้ข้างบนจะไม่ต้อง import container so import bootstrap distribution css bootstrap.min.css และ import container from React Bootstrap. Okay, so Jamatini, le refresh, and we have, there we go, create, retrieve, update, delete, react example. Perfect. Le kanglang h1 ni, yak sedengwa, mi form, per create, so this is our create example. และหลังจากนั้นมี retrieve example และข้างใน retrieve example จะมี update และ delete ด้วยครับ so จะสั่ง form ของเราทีเด็ก form มาจาก bootstrap so ข้างบนจะใช้ form input group ใช้ button and หลังจากนั้นใช้ row and column so it's all about we should need so ข้างใน form จะใช้ input group
และระหว่าง input group มี form dot control และ type คือ text มี placeholder enter post title และเราจะเห็นว่าอันนี้ดูอย่างไรครับจะเพิ่ม button และ submit let's just take a look at how that looks cool that looks nice พอดีและข้างในนี้ผมอยากใช้ use value ไม่อยากใช้ use ref เพราะว่าใน update จะเปลี่ยนไป so I'll show you the problem with use ref so ตอนนี้เราจะใช้ use ref และใช้ title ข้างในนี้อันนี้ตอนนี้ก็ได้ครับ so I'm going to change that in the future แต่ว่าอยากแสดงว่าทำไมใช้ use state ไม่ได้ใช้ use ref for now we'll use ref and later change to use state so const title equals to use ref okay so มี title ที่นี้ use ref perfect and title is not defined ทำไมครับยังไม่ save ขอโทษครับ there we go okay so หลังจากนั้นมี type ของนี้คือ submit okay และผมอยากใช้วิธีของ on submit handler on submit handler และข้างบนจะเขียนว่า on submit handler so underneath here underneath the ref we're going to do a function and let me see if I can make that a bit smaller there we go on submit handlerและมี event มาที่นี้ผมจะใช้คำศัพท์ตัวอักษร e เพราะว่าผมอยากใช้ e prevent default cool console.log titleข้างในนี้ so let's make sure we're getting the data from our ref และจะเขียนว่า test และ submit และข้างหลังoh no มี current input form มี current input form control hey title ที่ไหนครับมันเป็นต้องไปถึง value ข้างหลังและข้างใน value มี test so ที่นี้ title dot current dot value perfect refresh and test และตอนนี้มี test ข้างหลัง awesome so ผมอยากทำอะไรบ้างครับตอนนี้ผมจะสั่ง console or const post equals to id คือ new date dot get time และ to string เพราะว่าผมจำเป็นต้องใช้ id ไม่ผมจะสั่ง id random ทุกเวลาจะมี random id และข้างล่างมี post or มี title ของ post คือ post or คือ title dot current dot value okay so จะ console.log post เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับและทีนี้เขียนว่า test submit มี id และมีข้างบนlet's move this over to the side it'll be a bit easier to see มี id ที่นี้มี title ที่นี้และมี test ที่นี้ alright cool okay อยากใช้ add function so มี add post และใช้ post ที่นี้และหลังจากนั้นอยากใช้ title dot current dot value equals to blank add post ยังไม่เพิ่ม so function add post และมี post ข้างในนี้ console.log post make sure อันนี้ติดตั้งถูกต้องครับ so submit hey we have line 20ที่นี้ console.log.post จาก line 20อันนี้ถูกต้องครับ okay so เราอยากใส่ข้างใน db.json ทำอย่างไรครับ so now we're going to do a fetch call แต่ว่า fetch call ถึงที่ไหนครับ so we can do a fetch to http localhost port 5000/posts เพราะว่าข้างในนี้มี posts URL นี้ครับ so we're just going to send it to posts อันนี้คือ add
ก็จำเป็นต้องใช้วิธีของ method จำเป็นต้องแจ้งว่าอันนี้วิธีใช้อะไรและวิธีข้างในนี้ใช้ post method และมี headers อันนี้สำคัญมากครับถ้าจะใช้ headers content type คือ application /json จะแสดงว่าใช้อะไรถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ slash แต่ตอนนี้ใช้ slash ที่นี่สำคัญส่วนอาจจะบางครั้งจะเห็น dash แต่ว่าข้างในนี้จำเป็นต้องใช้ slash และข้างใน body ของเราครับมี json.stringify เพราะว่าอันนี้คือ json data จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึงจาก object อันนี้ตัวนี้เป็น object จะเปลี่ยนไปหรือจำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง string so จะเขียนว่า post ที่นี้ครับและหลังจากนั้น then response Actually, let's just do this and see what happens. So ถ้าเกิดว่าจะเขียนว่า test ข้างในนี้และเขียนข้างในนี้ just submit. Hey, มีข้างในนี้มี ID และ title test มาแล้ว Let's do another entry. Cool, another entry มาข้างใน db.json แล้วแต่ว่ายังมีปัญหาอยากแสดงที่นี่แต่ว่าไม่มีวิธีข้างใน app.js ของแสดง or คือแสดงและจำเป็นต้องรอเพื่อฟังก์ชันนี้เสร็จหลังจากนั้นเราเพิ่มข้างในแอปได้ครับ so รอเรื่องอะไรครับใช้ promises.then และข้างในนี้มี response เปลี่ยนไป response จาก json string to json object และหลังจากนี้ json object มี data แต่ข้างใน data เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับเราจะกลับอะไรจาก or เราจะรับอะไรจาก response จากตอบกลับครับ so let's do another test และข้างในนี้มี line 29มี console log.data และมีข้อมูลที่นี้จริงๆเราใส่ข้างใน database ของเรา so just returns back the same thing so ข้างในนี้ใช้วิธีของ set or use state and set items or set posts so ข้างในนี้ const posts set posts คือ use state ในสถานการณ์นี้และจะใช้ empty array และข้างในนี้จะลบ console.log ที่นี้และลบ curly braces เพราะว่าไม่ได้ใช้ curly braces เราจะแค่ใช้ set posts in here ไม่จำเป็นต้องใช้ return และเพิ่ม data แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบนี้จำเป็นต้องเพิ่ม data กับ posts แล้วครับถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้จะลบทั้งหมดข้อมูลของเราและเปลี่ยนไปกับ data ไม่ดีก็จำเป็นต้องวิธีของ previous posts และหลังจากเรียกทั้งหมด previous posts จำเป็นต้องเพิ่มใช้วิธี concatenation และข้างในนี้ concat data ก็ได้ครับ alright และหลังจากนั้นทั้งหมด set แล้วครับ so perfect now we have our data in here and จำเป็นต้องใช้เรียก or แสดงข้อมูลข้างล่างตอนนี้มีวิธีของเรียกข้อมูลอย่างไรครับ so มี post.map function ข้างล่างข้างใน retrieve เราเซตกับ add post เพิ่มได้ครับข้างใน db.json มีแล้วครับและหลังจากนั้นเราอยากใช้วิธีของ retrieve so จะไปถึง post retrieve และเราจะเขียนว่า post.map เพราะว่าเป็น array ใช้ array ได้และเขียนว่า post และข้างในนี้จะเขียนว่าใช้ curly braces อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะใช้ return statement ข้างในนี้และผมจะเขียนทั้งหมดข้างในฟังก์ชันนี้และผมจะใช้ card ลืม import card ข้างบนด้วยครับขอโทษครับ card และข้างใน card ผมอยากใช้วิธีของbootstrap rows and grid so มี column และมี column ที่3 so ที่เด็กจะมีข้อมูลของเราครับ so อันนี้เขียนว่า post.title okay cool and hey มี test ที่นี้ครับ oh cool so if I refresh here
ไม่มีครับทำไมไม่มีเพราะว่ายังไม่มีเรียกจาก database ของเราแค่เพิ่มหลังจากแสดงหลังจากเพิ่มข้างในนี้ so what do we do to call this data ที่เด็กผมจะเก็บปัญหา warning นี้เพราะว่าผมเริ่มเขียนว่า key ที่นี้ post.id โอเค cool refresh ที่นี้ hey ยังไม่มี post อะไรที่นี่อยากใช้ทั้งหมดจาก db.json เมื่อไรเราจะ load page so เมื่อไรเราจะ load page จำเป็นต้องใช้วิธีของเรียกว่า use effect so use effect เรียกว่า or ข้างในวิธีของ retrieve ด้วยครับ so ข้างบน function add post ผมจะใช้วิธีของ use effect และข้างใน use effect จะผ่าน function และข้างใน function ของเราจำเป็นต้องผ่าน initial state อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่าไม่มีนี้จะไปถึง infinite loop แล้วก็แสดงในวิดีโอก่อนถ้าเกิดว่าไม่เคยใช้ use effect แสดงว่าใช้ use effect ถูกต้องและทำไมนี้ array สุดท้ายเป็นสำคัญมากโอเคข้างใน function นี้ระหว่าง curly braces เราจะใช้ fetch function อีกครั้งครับโอเคผมรู้ว่าผมจะใช้ fetch function นี้หลายครั้ง so ผมจะลบจากที่นั้นและข้างบนผมจะแค่ refactor นิดหน่อยและเขียนว่า url ที่นี้ครับ so ใช้ url ข้างใน fetch ของ add post ก็ได้ครับ so that works และอยาก fetch url จากที่นี้ด้วยครับที่นี้ไม่มีวิธีของ post fetch เป็น automatic วิธีใช้วิธี get so automatically ไม่ต้องเขียนแต่แค่อยากแสดงว่า method get อันนี้คือ default ไม่ต้องเขียนอื่นๆแค่จำเป็นต้องเขียนนี่แต่ว่า fetch เป็น autonomous เขียนว่า method get ข้างใน function และหลังจากนี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า dot then เหมือนกันทีนี้เราจำเป็นต้อง parse ข้อมูลเราจะเรียกจาก fetch so response equals to response.json และหลังจากนั้นมี dot then เราจะเห็นว่าวิธีนี้หลายครั้งวันนี้ครับ so it's really good practice เป็นวิธีดีขึ้นประสบการณ์กับ fetch และ promises และ response and data so ข้างในนี้มี data และจะ console.log data ข้างหลังที่นี้ครับ okay so let's take a look hey มี6 object ที่นี่ถ้าเกิดว่าผม refresh page hey มีนั่นถ้าเกิดว่าผมจะลบ use effect และ refresh page ที่นี่ไม่มีอะไรข้างในนี้มี use effect warning และไม่ใช้ defined but never used เราเขียนข้างบนแต่ไม่เคยใช้และไม่มี loading ของ objects ของเราจาก db.json so เราจะใช้แค่ uncomment นี้ได้ครับ so uncomment นั้นมี6 object มาจากที่ไหนครับมาจาก db.json และ object ที่นี่คืออะไรครับมี id 1มี id 1ที่นี่มี author type code และทั้งหมดอื่นมีแค่ id และ title cool แสดงที่นี้อย่างไรครับโอเคจำเป็นต้องใส่ข้างใน posts ของเราครับทำวิธีนั้นอย่างไรครับใช้ set posts so จะลบทั้งหมดนี้ระหว่าง parenthesis นี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า set posts และในสถานการณ์นี้เป็นแปลกกว่าสถานการณ์นี้ในสถานการณ์ add เราอยากเพิ่มในสถานการณ์ use effect เราอยากใช้วิธีของ set so just เขียนแบบนี้ได้ครับ hey now we refresh and whoops I think I am missing something ขอโทษครับไม่มี post ผมจำผิดครับ data ขอโทษครับมา there we go ดูดีขึ้นขอโทษจำเป็นต้องใส่ data ไม่มี post okay so now มี post ข้างบนทีนี้ผมอยากแสดงทุกตรงข้างล่างครับokay so จะใช้ styling นิดหน่อยทีนี้ครับ class name คือมี my margin up and down เป็น 4 padding 3และผมอยากใช้ shadow นิดหน่อย so I'll just show this how it looks on the fly real quick and once we save shadow and
done so ดูดีขึ้นแล้วครับ awesome and อยากเพิ่ม2 button ทีนี้ครับมี update และ delete โอเค so เพิ่ม2 button ทีนี้ครับแค่เขียนว่า button update และใช้ variant info และใช้ column extra small และใช้และทีนี้ใช้ extra small column และ control C และใช้นี้ได้ครับ and now we have our buttons there changes up to danger and changes up to delete awesome so zoom out a little bit okay so มี edit post ข้างบนมี title ทีนี้มี update button และมี delete button awesome so we are rocking and rolling now ผมอยากใช้ delete function เพราะว่า delete เป็นวิธีง่ายๆ so ข้างในนี้จะที่เด็กใช้วิธีของ delete first และหลังจากนั้นเราจะใช้ update เพราะว่า update เป็นลำบากนิดหน่อยครับ so แค่อยากทบทวนเราทำอะไรบ้างตอนนี้มีเพิ่ม form ที่เด็กครับนั่นคือ create หลังจากมี form มี on submit handler และ on submit handler มี add post ข้างบนได้ครับและหลังจากนั้นเราเพิ่ม use effect และหลังจากนั้นแสดงข้อมูลข้างหลังและเพิ่มทั้ง2 button update และ delete และตอนนี้เราจะตั้งใจบน delete so function ของ delete ข้างบนอยากใช้วิธีข้างใน button ทีนี้จะเพิ่ม function ของ on click so on click equals to อยากใช้อยากใช้ function อยากผ่าน post ID so we want to pass in the post ID และทีนี้จะเขียนว่า delete post และข้างใน delete post มี post ID แค่นั้นระหว่างทั้งparentheses มีดูแบบนี้ครับ so on click ระหว่าง curly braces มีผ่าน function parentheses และผ่าน function ถึง delete post จำเป็นต้องสร้าง delete post so ข้างบน submit handler ข้างล่าง add post จะมี function ของ delete post และข้างในนี้มี item or post ID และใช้ function so console.log post ID เราจะเห็นว่าดูอย่างไรจะคลิก delete and มี post ID ที่นั่นมี post ID เบอร์หนึ่งที่นี่ awesome so ตอนนี้ถ้าเราอยากลบจาก database ที่เด็กหลังจากนั้นเราจะลบจาก set posts โอเค so มี fetch อีกครั้งครับในสถานการณ์นี้เราอยากผ่าน post ID so ผ่าน post ID ข้างใน fetch อย่างไรครับจำเป็นต้องใช้ tilde function อันนี้ข้างเบอร์หนึ่งและจำเป็นต้องถ้าเกิดว่าอยากใช้ URL ระหว่าง tilde function จำเป็นต้องใช้ dollar sign และ curly braces และระหว่างที่นี้ผ่าน URL และ / dollar sign อีกครั้งและผ่าน post ID โอเคและจำเป็นต้องผ่านวิธีด้วยครับ so ข้างในนี้มี method คือ delete hey cool that's it และหลังจากนั้นทั้งหมดใช้ fetch function จำเป็นต้องใช้ then function ถ้าเกิดว่าอยู่แบบนี้และตี delete จะลบจาก JSON database ได้ครับ so let's just make sure we have 5 to 8 here and me test here so we should be able to delete นี้ได้ครับถ้าเกิดว่าลบจากที่นี้ได้ลบจากไฟล์ของเราแล้วครับและลบจากหน้ายังไม่ลบจากที่นี้ so มีตอนนี้1 2 3 4 5 6มี6 entry ข้างในนี้ refresh ที่นี้มีแค่5 entry แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะตี delete ลบจากหน้าด้วยครับ so จำเป็นต้องเพิ่ม function ข้างล่างที่นี้ของ then เราอยากรอเพื่อ fetch function เสร็จแล้วครับและหลังจากนั้นอยากผ่านทั้งหมดนี้ then และ data และข้างในนี้ผมอยากใช้วิธีของ set posts อีกครั้งครับ so set posts และ previous items for previous posts และข้างในนี้ previous posts dot filter เพราะว่าผมอยาก filter postsอื่นๆ
ผมลบแล้วครับ so ข้างในนี้ filter post ผ่าน function post dot id post ของนี้อันนี้เท่ากันอันนี้ถ้าเท่ากันอยากผ่านข้างใน set post ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันอยากใช้ขอโทษครับถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันอันนี้จะ return true อยากใช้ข้างใน set post จริงๆถ้าเกิดว่าเท่ากันไม่อยากกลับข้างใน post so it's a little confusing to wrap your head around but ใช้เวลาน้อยและใช้ฝึกได้ครับ practice a little bit so save แล้วและหลังจากนั้นผมจะ delete จากที่นี้ and ลบจากหน้าด้วยครับถ้าเกิดว่าเราเช็คข้างใน db.json มีแค่4ตัวข้างใน post 1 2 3 4แค่นั้นครับ awesome so now we can refresh and we are looking good ลบที่นี้ได้ครับ alright so เราเสร็จกับ delete function และล่าสุดมี update function so update function มี2วิธีครับจำเป็นต้องแสดงว่า edit the item และหลังจาก edit the item ผมแค่อยากแสดงว่าข้อมูลนี้ใส่ข้างใน form นี้และหลังจากข้างใน form นี้ผมอยาก load ทั้งหมดข้อมูลข้างใน form นี้และเปลี่ยนไปที่นี่ so to show you what I mean is step 1 so ข้างบนadd submit handler step 1 get the data from the database and put it into the form field. Step 2, update the data in the database after the change has been made. Okay, so เรียกข้อมูลจาก database อย่างไรครับเราจะใช้ form handler ที่นี่ครับ so ข้างในนี้ทีแรกมี update และมี on click มีวิธีคล้ายๆกัน delete post แต่ว่าไม่ได้ใช้ edit หรือ update post จะมี edit post ทีนี้ครับผมจะแสดงว่าไม่ใช่ update post ตัวนี้ครับแค่อยากใช้ edit post so จะใช้ edit post และผมจะสั่ง edit post ข้างใน step 1 so function edit post และมี post id ที่นี้และข้างหลังผมจะแสดงว่า function ของ update post ที่นี้และจะแสดงว่าใช้วิธีนี้อย่างไรครับแต่ว่าเราจะตั้งใจบน edit post ที่เดียวครับ so ข้างใน edit post อยากใช้วิธีหลายวิธีครับ so ที่เด็กจะแค่เขียนว่าถ้าเกิดว่ามีfunction ข้างในนี้ถูกต้องครับ okay cool we're getting our data อันนี้ถูกต้องครับ okay ที่เด็กผมอยากเรียก edit data id ที่นี่ครับ so ผมจะสั่ง use state เพื่อนั่นครับ so constant post item id let's set post item id equals to use state และตอนนี้เขียนว่า no และข้างหลังข้างใน edit post id ผมจะ set post item id และใช้ post id โอเคเลยจะแสดงว่าทำไมนั้นคือสำคัญในอนาคตและทีนี้actually yeah ทีนี้จะอยากใช้วิธีอื่นเพราะว่าผมอยากแสดงว่าอันนี้เปลี่ยนด้วยครับผมอยากเปลี่ยน submit button ผมอยากเปลี่ยนไปนี้เมื่อไรเราจะคลิก update อันนี้คุณแสดงว่า edit so ใช้ได้ครับและข้างใน post item จะใช้ const is editing set is editing use state คือ false okay so ข้างใน use editing สถานการณ์นี้ใช้วิธีนี้ได้ครับถ้าเกิดว่ามีที่นี้ข้างใน submit มี is editing ใช้ ternary operator และใช้ edit or update และทีนี้ submit เขียนแบบนั้นได้ครับและ button ใช้ variant อื่นได้ครับ so ข้างในนี้จะเขียนว่า is editing
ถ้าเกิดว่ามี is editing variant ที่นี้คือinfo และอื่นเป็น primary so อันนี้จริงๆคือ submit แต่ว่าข้างบนถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปนี้ถึง true เปลี่ยนไปถึง update ที่นี้ cool alright so ทีนี้ผมอยากแสดงว่าข้างใน set post set is editing to true okay so ข้างบนทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปจาก false หรือถึง false อีกครั้ง and ข้างล่างทีนี้ผมอยากใช้ fetch อีกครั้งใช้วิธีเหมือนกัน delete so we want to use the same method here same exact thing here so มี post id แต่ว่า method ไม่เหมือนข้างในนี้มี method ของ get ทีนี้ครับ so มี method ของ get แปลว่าเราอยากใช้ title so dot then แปลว่าเราอยากเรียก title ที่เด็กและหลังจากมี title อยากใส่ข้างใน form field so dot then data console.log data okay so ทีนี้จะเขียนว่า update และมีข้อมูลทีนี้ line 63 perfect that's this fetch ถูกต้องครับมี id มี title แต่ว่าอยากใส่ title ข้างในนี้ now มีปัญหาครับมีปัญหาหน่อยเพราะว่า title ที่นี่เป็น ref เราใช้ ref ที่เด็กไม่มีปัญหากับ ref ธรรมดาแต่ว่าในสถานการณ์นี้เราอยากเปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าผมแค่เปลี่ยนไปข้างในนี้ข้างใน edit post และทีนี้เขียนว่า title.current.value equals to data.title และตี update hey cool I can do that และหลังจากนั้นเขียนว่า update ได้ครับ so normally we might have to change this to use state so it's a better idea เป็นวิธีดีขึ้นถ้าเกิดว่าใช้ use state ทีนี้ครับ so even if we do an update and we get the data in there ใช้ data ได้ครับเป็นวิธีดีขึ้นถ้าเกิดว่าใช้ use state so it's recommended to do a const title set title let use state let me blank ทีนะ let ทีนี้ set title to data dot title อันนี้คือวิธีดีขึ้น and ทีนี้เปลี่ยนไป form input จาก ref ถึงvalue equals to title let on change equals to event และข้างในนี้มี set title e.target.value all right andจำเป็นต้อง comment out title นี้ครับและข้างในทีนี้จำเป็นต้องใช้วิธีอื่นครับใช้ we'll come back to that in a second there we go so now จะเขียนว่า Json Server มี state change ข้างในนี้มี re-render and we can now have Json Server up there the proper way okay ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะตี update ทีนี้ครับจะมีปัญหาเพราะว่าจะใส่ข้างใน add post นั่นคือวิธีไม่ดีครับและทีนี้ title เป็น title เพราะว่าใช้ title จาก use state ทีนี้ so เขียนแบบนั้นได้ครับ and we are good to go for that และข้างในid ของทีนี้ถ้าเกิดว่ามี is editing so if is editing เป็นจริงๆใช้วิธีของ update post ใช้ post และถ้าไม่มี editing
ใช้วิธีของ add post ที่นั้นได้ครับ and we can change this เปลี่ยนไปนี้ถึง set title and set is editing and set item ID or ก่อนนั้นจำเป็นต้องใช้ const post or const post item ID equals to I want to call this post ID I think I can ใช่ post item ID หรือใช้วิธีนี้ครับ so post item ID สำคัญมากเพราะว่าถ้าเรามี post item ID แล้วครับจากข้างบนที่นี่มี post item ID เรา set ข้างในset ข้างใน edit post มี set post item ID ที่นี่เพราะว่าเราอยากใช้ข้างใน update ที่นี่ so เราอยากใช้วิธีของ post และเปลี่ยนไปนี้ถึง post ID so ถ้ามี post item ID ถ้าไม่ no then set post item ID to or set post ID to post item ID ถ้าเป็น no ใช้ new date และใส่ข้างใน post ID และ is editing should not be true และจะไปถึงข้างใน else statement เพราะว่า is editing เป็น false ด้วยครับ so ข้างในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าอยากเห็นถูกต้องครับจะลบจากที่นั้นและถ้าเกิดว่าอยากเขียนแบบนี้ได้ครับ so we'll split this up again and we'll do Control C จริงๆเป็นวิธีแบบนี้ครับ so we can post item ID so จริงๆเป็นวิธีแบบนี้มี const post let's ใส่ข้างใน post update post แบบนี้หรือมี ID เปลี่ยนไปเพราะว่าอันนี้คือ post ใหม่ครับ alright so now เรียก update post จากที่นี้และข้างใน update post so we'll go to update post which is here และข้างใน update post มี post และ console.log post so จะเขียนว่า update ที่นี้ and มี update another entry so update ที่นี่คือเพราะว่าอันนี้คือ on submit handler on submit handler ควรไป line 74 so that's what we want let line 74 ที่นี่ครับ alright so มี update title ที่นี่ครับ now ผมอยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนไปที่นี่นี่คือ updated okay so นี่คือ set title ที่นั่นครับเพราะว่าเราอยากใช้ title อันนี้คือ updated title so ใช้วิธีอีกครั้งได้ครับแบบนี้ใช้วิธีของ fetch และข้างในนี้ใช้วิธีเหมือนกันจากที่นี้ so we're going to use our URL และ post ID และข้างใน post ID post item ID ใช้ post item ID ที่นี้ถ้าเกิดว่าใช้ post item ID ที่นี้หรือใช้ post ID จากที่นี้ก็ได้ครับ post ID จากที่นี้เป็นดีขึ้นเพราะว่ามาจากที่นี้ post item ID แล้วครับและข้างล่างอยากใช้ set post item ID ที่นี้ to null again to avoid any problems และข้างใน update post ที่นี้จะมี fetch URL post ID และที่นี้วิธีสำคัญมากเขียนว่า method ของ put และจะใช้ headers จากที่นี้let JSON body and stringify. So we can copy all of that. Let's say headers, content type, application JSON, body JSON, stringify, post. Let langjaknan dot then response dot JSON. Let dot then. Let kang naini me data. Let me console.log data จะเห็นว่าดูอย่างไรครับ and มี update Json Server updated ก่อนตีผมจะแค่เปิด db Json Server ที่นี่และเขียนว่า update และมี Json Server updated ที่นี่ครับ awesome and that's
it so we've updated as well โอเคแต่ว่ายังไม่แสดงทีนี้ครับทำไมครับโอเคเพราะว่าข้างใน data ทีนี้ยังไม่แสดงข้อมูลทีนี้ so we do another set posts ทีนี้และเราจะเรียก previous posts ใส่ previous posts และ dot map เพราะว่าไม่ใช่ filter ใช้ map อยากแสดงว่าข้างในนี้เราอยากไปทุกที่ทุกสิ่งที่และเปรียบเทียบกับข้อมูลและถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเราอยากสามารถเปลี่ยน so we'll have post และ post id เท่ากันทีนี้มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่า post ทีนี้และ post ทีนี้เหมือนกันครับ so we'll set this to new post or old post and we'll have old post dot id เท่ากัน post dot id ถ้าเกิดว่าอันนี้ทั้งสองเหมือนกันครับ we have one more ถ้าเกิดว่าเท่ากันใช้ ternary operator และใช้วิธีข้างในนี้และถ้าไม่เท่ากันมีสถานการณ์ที่ถ้าไม่เท่ากัน dot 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 old post ธรรมดาก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเท่ากันใช้ dot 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 spread operator old post ใช้ id เหมือนกันได้ครับทั้งหมดได้เหมือนกันครับแต่ว่าอยากเปลี่ยนไป title ของเราครับและเปลี่ยนไป title ถึง data dot title alright so จะ refresh ข้างในนี้จะมี update Json Server updated จะลบ updated ในสถานการณ์นี้เรารู้ว่า db json จะเปลี่ยนไป updated และจะเขียนว่า update ที่นี้ and updated ลบจากที่นี้ and updated ลบจากที่นี้ด้วยครับ alright so มี update มี delete มี create และมี retrieve ทั้ง4วิธีมี create ที่ไหนครับ create เราจะทบทวนตอนนี้เราทำอะไรบ้างครับทีแรกเราทำ create และข้างใน create มี form แบบนี้ใช้ on submit จะมาถึง on submit handler ข้างบนที่นี้และมีวิธีของ add post และ add post ทำอะไรบ้างครับ add post มีวิธีของใช้ fetch url ที่นี้และเพิ่มข้อมูลข้างใน post object แล้วจากข้างบนที่นี้ครับและมีหลังจากสั่งมีวิธีของ retrieve เป็นวิธีอะไรครับ retrieve มี2วิธีมีที่แรกมี use effect ข้างบนที่นี้และหลังจากมีวิธีของ use effect เราจะ load ข้อมูลข้างใน web page เมื่อไรเราจะ load ทีแรกครับ so มีวิธีของนั้นและหลังจากเราจะ add มีวิธีของ retrieve อีกครั้งแสดงข้อมูลข้างหลังได้ครับ so มีวิธีของแสดงข้อมูลที่นี่เพื่อ retrieving and posting so put here retrieving and posting alright so มี post map ข้างใน array และแสดงว่า card และมี row และมี post dot title และมี update button และ delete button there we go มี update button มี delete button และ retrieve ที่นี้หลังจากนั้นเราทำ delete button ทีเดียวครับเพราะว่าวิธีง่ายกว่า update button so delete button มี delete ที่นี้ on click delete เราทำอะไรบ้างครับใช้ fetch อีกครั้งครับ and ข้างใน delete มีแค่ลบจาก database ของเราครับและเรา filter จากหน้าของเราใน post array ของเราด้วยครับและสุดท้ายเราตั้งใจบน update หรือวิธีของ update และหลังจากนั้นเราสร้างบัตรของนี้ on click เราไปถึง edit post ที่แรกครับทีนี้มี edit post ที่แรก so step 1เราเรียกข้อมูลจาก database ของเราครับเพราะว่าเราอยากใส่ข้อมูลข้างใน initial data ข้างในนั้นที่แรกครับและหลังจากนั้นเราใช้วิธีของ submit ข้อมูลที่นี้และหลังจากนั้นมี submit ถ้าเกิดว่าเป็น editing then ใส่ post ข้างใน update และใส่ข้างใน database ที่เด็กครับและหลังจากนั้นเราเปลี่ยนไปทั้งหมด post ของเราและเช็คถ้าเกิดว่ามีเปลี่ยนไปหรือไม่เปลี่ยนไปและทีนี้
ถ้าเกิดว่านี้เท่ากันเรา match และ update ข้างในหน้าของเราครับ so very confusing this part generally easy this part updating the web page is a bit different it's a bit harder to wrap my head around or wrap your head around so ถ้าเกิดว่าไม่มีประสบการณ์กับ updating web pages document object models ใช้วิธีนี้ใช้วิธีช้าๆ or ใช้เวลาช้าๆและไปช้าๆและเรียนหลายครั้ง okay so with all of that was a lot I think I'm gonna leave it for today เลยจะมี part 2เราจะเปลี่ยนไปนี้ทั้งหมดถึงใช้ Firebase เพราะว่า Firebase จะมีวิธีมีหลายวิธีจำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้เยอะมาก so I want to get used to this bake this in upload this to Git และหลังจากนั้นจะมี part 2กับ Firebase alright ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody